ตัดตรงกลางถูกต้องค่ะได้ของขวัญชิ้นนะครับซึ่งคนบอกว่าอาจจะเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดเรื่องใครๆก็เข้าหัวอย่าให้เลยตัดอย่างนี้หนูเลยแล้ว ไม่เป็นไรลูกเนี่ยพยายามทำให้สวยอย่าใช้มือสิลูกเลยแล้วด้วยนะได้อย่าใช้มืออย่าใช้มือสิลูกขั้นตอนนี้เราต้องค่อยๆเอาช้อนแตะแบนมันจะไม่สวยนะเดี๋ยวอาม่าจะเห็นหรือเปล่าฮะนี่ดูแม่ทำสิลูกนี่ดูเลยป่ะหนูค่อยๆตัดได้ไม่อ่อยไม่ระวังมือลูกช้อนเอาเสื้อเลอะล่าเสื้อแล้วข้าวมือทำแต่มาวันนี้เกมกีฬาในประกาศสัญญาว่าเราก็เป็นสุดยอดของขวัญได้เหมือนกันคือ6 มกราคมที่จะถึงนี้จะมีการแข่งขันพอแล้วอันนั้นพอแล้วลูกเดี๋ยวเราตัวนั้นหายากมากทำเกี่ยให้สวยอย่าให้ปิ้นออกมาอย่าปิ้นออกมาสิลูกปิ้นออกมาแล้วมันจะเดี๋ยวเราใช้กระดาษเช็ดอีกรอบเพราะจานมันใหญ่เกิน